สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1091ซึ่งเนื้อหานี้นะผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพัสนะครับผมซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปเปิดดูพร้อมกับดูคลิปของเราไปด้วยนะครับจะได้ดูเนื้อหาได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับผมเปิดตอนมาที่เกาะเอ็กเฮดในตอนนี้นะครับพวกกองทัพเรือกำลังเปิดฉากบุกพลเรือเอกคิสรุบุกเข้าไปแล้วฝั่งศัตรูก็เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกันส่วนทางด้านพวกแปซิฟิต้ามาร์คทีก็เริ่มโจมตีเรือรบของกองทัพเรือซึ่งในตอนนี้นะครับพวกทหารเรือนี่ต่างพากันรับศึกหนักอย่าปล่อยให้พวกมันยิงเลเซอร์ได้ยิงปืนใหญ่แต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองพวกซีบิสเวพอนก็ได้โจมตีเรือจากใต้ทะเลว้าวซีบิสเวพอนโจมตีมาแล้วยิงว้าวส่วนพวกพลเรือโทก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกซีบิสเวพอนแล้วก็พวกแปซิฟิต้าซึ่งพลเรือโทคนหนึ่งที่มีแขนกลลักษณะคล้ายๆกับเซตโตก็ได้ชกเข้าใส่ที่ซีบิสเวพอนส่วนทางด้านพลเรือโทดอนเธอนั้นก็ได้พุ่งตรงเข้าไปหาแปซิฟิต้าอย่าแตะต้องเรือนะถ้าอยากสู้ฉันจะเป็นคู่มือให้เองซึ่งดอนเธอนั้นได้เตะเข้าใส่ที่หน้าของแปซิฟิต้ามาร์คทีจากนั้นพวกพลเรือโทก็ได้ใช้ท่าเดินชมจันทร์บุกขึ้นฝั่งไปยังเกาะเอ็กเฮดพลเรือโทขึ้นฝั่งแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ลาโบเฟสซึ่งพวกอุซบกำลังดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านจอมอนิเตอร์เริ่มมีการสู้รบที่ชายฝั่งแล้วกองทัพเรือกับพวกหุ่นยนต์สัตว์ทะเลซัดกันเละเลยส่วนเวกาพังนั้นก็ได้พูดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะตราบใดที่เซนโตมารุยังคุมกำลังแปซิฟิต้าอยู่การป้องกันของเกาะนี้ก็ไม่มีทางโดนตีแตกได้หรอกซึ่งลำดับผู้มีสิทธิ์สั่งการแปซิฟิต้านั้นเริ่มตั้งแต่ผู้ถือชิปสั่งการเหนือขึ้นไปก็จะเป็นเซนโตมารุเหนือขึ้นไปอีกก็จะเป็นเวกาพังสเตลล่าแล้วก็ล่างแยกและเหนือเวกาพังขึ้นไปก็จะเป็นพวก5ผู้เฒ่าซึ่งไม่ได้ยินพูดอย่างนั้นอุซบนี่ก็มีท่าที่ตกใจก็เพราะงั้นหมอนี่เลยบุกมาเด็ดหัวเซนโตมารุหรือเปล่าคิซารุมีพลเรือเอกมาด้วยตามที่สตุตซี่บอกจริงๆด้วยตอนนี้กำลังต่อสู้อยู่ข้างใต้นี้เลยส่วนบรุกนั้นก็ได้พูดขึ้นความทรงจำแย่ๆสมัยหมู่เกาะชบอนดีมันผุดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยส่วนทางด้านเวกาพังนี่ก็ถึงกับเหงื่อตกขอโทษจริงๆเซนโตมารุศึกนี้หนักเกินกำลังเจ้าไปแล้วจะหนีไปฉันก็ไม่ว่าหรอกนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่การต่อสู้ของคิซารุกับเซนโตมารุซึ่งคิซารุได้ซัดลูกเตะความเร็วแสงใส่เซนโตมารุซึ่งเซนโตมารุนั้นก็พยายามที่จะตั้งการ์ดป้องกันเอาไว้แต่นั่นก็ไม่สามารถที่จะหยุดลูกเตะของคิซารุได้ทำให้เซนโตมารุนั้นลอยปลิวกระเด็นออกไปแล้วคิซารุนั้นก็ได้พูดขึ้นยอมจำนนเถอะนาเซนโตมารุคุงเมื่อพูดจบคิซารุนั้นก็ได้โจมตีด้วยท่าแสงระยะ5กระหน่ำฝนโจมตีเข้าใส่เซนโตมารุนั้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเซนโตมารุนั้นก็พยายามที่จะวิ่งหนีโทษทีนะลุงแต่ฉันให้สัญญากับพวกหมวกฟางเอาไว้แล้วซึ่งเซนโตมารุนั้นก็ได้วิ่งไปคว้าเอาขวานของเขาเพื่อที่จะสู้ต่อซึ่งเมื่อคิซารุเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นไปเป็นพวกโจรสลัดตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮึแล้วจากนั้นเซนโตมารุก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าหาคิซารุถ้ามันจะช่วยให้ผู้มีพระคุณหนีไปจากเกาะนี้ได้ล่ะก็จะจับมือกับใครฉันก็ยอมทั้งนั้นแหละพอพูดจบเซนโตมารุนั้นก็ได้ฟันเข้าใส่คิซารุจนตัวขาดครึ่งจ้าแต่ทว่าด้วยผลปีศาจสายโลเกียมันได้ทำให้คิซารุนั้นกลับคืนร่างเดิมแล้วคิซารุนั้นก็นึกย้อนกลับไปในวันที่ได้เจอกับเซนโตมารุจากชาวบ้านขอร้องให้มาช่วยหมีแต่นี่มันอะไรกันเนี่ยเด็กล้อซึ่งในตอนนั้นนะครับมันได้เกิดเหตุที่หมีออกอาละวาดแต่ว่าในตอนนั้นพวกหมีนั้นถูกเซนโตมารุที่อยู่ในวัยเด็กนั้นจัดการจนหมดซึ่งในตอนนั้นคิซารุก็ได้รับหน้าที่ไปจัดการหมีพร้อมกับเวกาพังก็เลยได้เจอกับเซนโตมารุซึ่งเซนโตมารุนี่ก็ได้บอกกับพวกคิซารุที่หมู่บ้านมีแต่พวกอ่อนแอฉันเกลียดที่สุดเพราะงั้นฉันจะไม่กลับไปที่นั่นหรอกนะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นคิซารุนี่ก็เลยพูดขึ้นอ๋อโดนเขาไล่ออกมาสินะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเซนโตมารุในวัยเด็กนี่ก็มีท่าทีลึกลักฉันอะแข็งแกร่งก็เลยไม่หิวสักนิดแต่ฉันอยากได้เงินของานทำหน่อยสิเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเวกาพังนี่ก็เลยตอบกลับไปโอ้มีอะไรที่เจ้าอยากซื้อหรือเมื่อได้ยินถามอย่างนั้นเซนโตมารุนี่ก็ตอบกลับไปด้วยความมั่นใจเข้าปั้นเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นคิซารุนี่ก็เลยหัวเราะลั่นออกมาว้าแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งคิซารุนี่ได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดกับเซนโตมารุตอนนั้นเธอก็น่าเอ็นดูจริงๆเลยนะแล้วคิซารุก็นึกย้อนกลับไปอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นเวกาพังได้ยื่นข้อเสนอให้กับเซนโตมารุเจ้าหนูสนใจมาเป็นบริการฉันไหมล่ะซึ่งในตอนนั้นเซนโตมารุนี่เขาดีใจเป็นอย่างมากจะให้งานฉันเหรอเอาสิแล้วหลังจากนั้นเซนโตมารุก็ได้เข้ามาหาคิซารุนี่ลุงฉันต้องทำยังไงหรอถึงจะปกป้องลุงพังได้ช่วยสอนฉันหน่อยสิซึ่งไม่ได้ยินพูดอย่างนั้นนะครับ
นะครับคิซารุอันนี้ก็ถึงกับเหงื่อตกเรียกลุงได้ไงฉันยังหนุ่มอยู่เลยนะแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งคิซารุนี่ก็ได้พูดขึ้นฉันสอนเธออย่างสุดฝีมือเลยล่ะเซนโตมารุคุงแล้วทันในนั้นเองเซนโตมารุนั้นก็ได้ซัดฝ่ามือโจมตีเสือไปข้างคิซารุด้วยท่าฝ่ามือทะลวงเวหาแต่ถ้าว่าการโจมตีนั้นมันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายให้กับคิซารุแต่ว่ากาดของฉันก็แข็งแกร่งไม่แพ้เธอหรอกนะแล้วทันใดนั้นเองคิซารุก็ได้ยิงลำแสงโจมตีเข้าใส่เซนโตมารุจนทำให้เซนโตมารุนั้นหมดสติไปแล้วคิซารุก็ได้เอาชิปคำสั่งออกมาเพื่อที่จะสั่งงานพวกแปซิฟิต้าเนื่องจากผู้มีอำนาจสั่งการหมดสติจึงขอเปลี่ยนแผนลบใหม่จงร่วมมือกับเรือรบของกองทัพเรือกำจัดพวกซีบิสเวพรซะเมื่อได้รับการเปลี่ยนคำสั่งพวกแปซิฟิต้าก็ได้หันไปโจมตีเข้าใส่พวกซีบิสเวพรแผนลบของแปซิฟิต้าถูกแก้ไขแล้วครับแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่เซนต์เจกาเชียซึ่งเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมันก็เสียของอยู่หรอกแต่ถ้าต้องเลือกจริงๆก็ขอเก็บแปซิฟิต้าไว้ดีกว่ารายงานความเสียหายในช่วงไม่กี่นาทีนี้มาด้วยซึ่งพวกทหารนั้นก็ได้ตอบรับครับแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่อุศบเซนโตมารุเสร็จมันไปแล้วซึ่งแม่เวกาพังได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาแล้วก็รีบมาตั้งหน้าตั้งตาแก้ระบบต่อรีบคลายระบบป้องกันแล้วอย่าปล่อยให้เวลาที่เซนโตมารุยื้อให้เราต้องสูญเปล่าเชียวนะแล้วจากนั้นยอกนั้นก็ได้พูดขึ้นเปล่าประโยชน์นะฉันเองก็เป็นเวกาพังเหมือนพวกนายนั่นแหละอย่าจากนั้นเวกาพังนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาตัวของคิซารุเป็นแสงเขาผ่านบาเรียเลเซอร์มาได้แน่เมื่ออุศบได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจตาสวดตาดูดออกมาฮะแปลว่ามันจะเข้ามาที่นี่ได้งั้นเหรอเวกาพังนั้นก็ได้ตอบกลับไปถูกต้องซึ่งในตอนนี้นะครับพวกอุซบนี่แทบสติแตกสมัยก่อนพวกเราเคยโดนหมอนั่นเล่นงานจนอ้วมเลยนะเฮ้ยแล้วคิซารุนั้นก็ได้พูดขึ้นคิดถึงจังเลยนะกลุ่มหมวกฟางเมื่อพูดจบคิซารุก็ได้เคลื่อนย้ายด้วยพลังผลปีศาจของเขาขึ้นไปด้านบนส่วนทางด้านเวกาพังนี่ก็กำลังพากันตั้งหน้าตั้งตาแก้ระบบเร็วเข้าเปิดบาเรียได้เมื่อไหร่เราก็เพ่นกันเลยแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เรือซันนี่ซึ่งหุ่นยนต์เวกาฟอส1กำลังอุ้มเรือซันนี่วิ่งหนีอยู่โอเคไปได้สวยแค่เอาเรือไปไว้ด้านหลังก็เรียบร้อยฝากด้วยนะส่วนลูฟี่กับวันนี่ก็กำลังกินอาหารอย่างเร่งรีบซึ่งลูฟี่นั้นสัมผัสได้ถึงการมาของคิซารุแล้วในตอนนี้ก็จะมีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นปี๊บปี๊บปี๊บเมื่อแฟรงกี้ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็เลยพูดขึ้นลิลิธเสียงอะไรน่ะซึ่งลิลิธนั้นก็ได้ตอบกลับไปสัญญาณเตือนฉุกเฉินทำไมถึงดังล่ะเนี่ยไม่น่ามีใครบุกรุกเข้ามาได้นี่นะแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่คิซารุอีกครั้งซึ่งคิซารุได้บุกผ่านบาเรียเข้ามาสิ่งที่ห้ามทำอันตรายเด็ดขาดเต้าปฏิกรณ์สมองยอกและที่จริงก็อยากรวมเพื่อนรักฉันเอาไว้ด้วยซึ่งเพื่อนรักที่หมายถึงก็คือเซนโตมารุนั่นเองแล้วคิซารุนั้นก็ได้พูดต่อส่วนสิ่งที่ต้องกำจัดด็อกเตอร์เวกาพังซึ่งมาเห็นอย่างนั้นพวกอุซบนี่ต่างก็พากันตกใจคิซารุบุกเข้ามาในโดมแล้วจากพวกลูฟี่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะหนีแล้วลูฟี่ส่วนบรูคนั้นก็ได้พูดขึ้นแบบนี้แย่แน่เลยครับคุณลูฟี่ส่วนเวกาพังนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอย่าเพิ่งปิดบาเรียก่อนที่จะย้ายเรือเสร็จนะแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองสตุตซี่นั้นก็สังเกตเห็นว่ารุจินั้นหายตัวไปซึ่งทันใดนั้นเองก็ได้พุ่งตรงเข้ามาหาเวกาพังซึ่งมาเห็นอย่างนั้นสตุตซี่นั้นก็เลยเอาตัวมาขวางเอาไว้เธอนั้นได้ถูกดัชนีพิฆาตโจมตีเข้าใส่จนกระอักเลือดออกมาและล้มลงไปสตุตซี่จังซึ่งเมื่อซันจิเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็เลยรีบไปเอาปืนฟอกอากาศจากนามิมายืมเลยนะคุณนามิเพื่อที่จะขังคาคุเอาไว้บ้าจริงอะไรเนี่ยปืนฟองสบู่หรอซันจินั้นก็ได้พูดกับคาคุดูท่านายจะโดนเพื่อนทิ้งแล้วล่ะเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นคาคุนี่ก็มีท่าทีตกใจแต่ถ้าว่าคณะเดียวกันนั่นเองโซโลก็ได้ถือดาบพุ่งตรงเข้ามาฟันใส่ล็อบรุจิซึ่งรุจินั้นก็ได้ใช้ฮาคิเกาะเคลือบเข้าที่ขาแล้วรับดาบของโซโลเอาไว้ซึ่งโซโลนี่ก็ได้พูดขึ้นมีพวกเพิ่มหน่อยก็ห้าวขึ้นมาเลยเหรอซึ่งรุจินั้นก็ได้ตอบกลับไปถ้ามีทั้งคิซารุกับฉันอยู่แล้วก็พวกแกไม่มีทางรอดหรอกซึ่งโซโลกับรุจิก็ได้ต่อสู้กันจนทะลุออกไปด้านนอกยามกันหน้าดูเลยนี่ว่าแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาที่คิซารุอีกครั้งซึ่งคิซารุนั้นได้สังเกตเห็นเรือซันนี่ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมไม่มีเรืออยู่ที่ชายฝั่งมาอยู่ตรงนี้เองสินะส่วนทางด้านแฟรงกี้ก็พยายามที่จะบอกกับลูฟี่เร็วเข้านั่นพลเรือเอกเลยนะเอาไงดีลูฟี่
เฮ้ลูฟี่ซึ่งลูฟี่นั้นเขาได้กระโดดลงไปด้านล่างเพื่อที่จะไปรับมือกับคิสรุเมื่อคิสรุเห็นอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีอึ้งๆส่วนด้านลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้นว่าไงไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะแล้วทันในนั้นเองลูฟี่นั้นก็ได้พุ่งเข้าไปเอาส้นเท้านั้นถีบเข้าใส่ที่คิสรุซึ่งคิสรุนั้นก็ได้ใช้แขนป้องกันเอาไว้มารยาทไม่ดีเลยนะส่วนทางด้านลูฟี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมาคิสรุพวกฉันตอนนี้เก่งกว่าเมื่อ2 ปีก่อนเป็น100 เท่าเลยนะรู้ไว้ด้วยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1091 ซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังจะเปิดฉากการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับคิสรุแต่ถ้าว่าในอาทิตย์หน้านะครับวันพีซงดนะครับผมจะมาอีกทีก็คือวันที่ 18 นะครับผมสำหรับมังงะพาสก็รอติดตามกันต่อไปอีกเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ